ณป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีนกแก้วตัวหนึ่งชื่อแก้วใจอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงมันชอบพูดตามเสียงที่ได้ยินจากคนป่าวันหนึ่งมันได้ยินพระพูดว่าใจสงบโลกก็สงบตั้งแต่นั้นมาแก้วใจก็พูดประโยคนี้ซ้ำๆทุกวันว่าใจสงบโลกก็สงบใจสงบโลกก็สงบวันหนึ่งเสือเจ้าอารมณ์ผ่านมาได้ยินเข้าก็หัวเราะเจ้าพูดอะไรไร้สาระโลกจะสงบได้ไงแค่ใจสงบแก้วใจตอบกลับว่าลองใจสงบดูก่อนสิแล้วเจ้าจะเข้าใจเสือไม่เชื่อแต่คืนนั้นมันลองหลับตาหายใจลึกๆแล้วไม่คิดถึงความโกรธอย่างเคยเช้าวันต่อมามันรู้สึกใจเย็นขึ้นมองเห็นดอกไม้สวยๆและฟังเสียงนกร้องอย่างมีความสุขเสือหัวเราะเบาๆแล้วพูดกับตัวเองว่าเจ้านกนั่นพูดถูกใจสงบโลกก็น่าอยู่ขึ้นจริงๆ